ง่วงตลอดเวลาฉี่ร่างกายเตือนนี่ไม่ใช่ความขี้เกียจแต่มันคือการสไตรค์คุณคิดว่าตัวเองแค่พักไม่พอใช่ไหมผิดระบบข้างในมันกำลังร้องขอชีวิตอยู่ต่างหากสาเหตุที่คุณง่วงตลอดเวลาไม่ใช่เพราะคุณแย่แต่มันอาจขาดวิตามินหรือพักผ่อนไม่พอจนระบบมันรวนอัดกาแฟเข้าไปเป็นลิตรก็ไม่ช่วยหรอกนะถ้ารากฐานมันพังไปแล้ว วิธีแก้คือเลิกฝืน กลับไปนอนพักให้พอ และเติมวิตามินบำรุงด่วนๆให้ระบบกลับมาเดินเครื่องได้ อย่าปล่อยให้ร่างกายต้องชัตดาวน์ใครมีอาการแบบนี้เช็คเลย ดูแลตัวเองก่อนจะสายเกินไป